สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางด้านล่างนะครับผมทุกช่องทางเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามมีข้อแนะนำมีไอเดียอะไรนะครับทักขึ้นมาได้เลยนะครับผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ